สวัสดีครับพบกับบอนไซสเตชันครับวันนี้เรามาคุยกันเรื่องการจัดสวนป่านะครับซึ่งผมทำคลิปมาหลายครั้งแล้วนะครับแต่น้อยครั้งมากที่จะทำเรื่องการจัดสวนป่านะครับซึ่งการจัดสวนป่าเนี่ยก็มีหลักการในการจัดเช่นกันนะครับสวนป่ากับสวนถาดแตกต่างกันอย่างไรติดตามมาครับสวนป่าเป็นรูปแบบหนึ่งของประเภทของบอนไซนะครับรูปแบบหนึ่งของบอนไซหมายความว่าเขาจำลองว่าชุดนี้คือป่าในธรรมชาติจริงๆนะครับจะเป็นป่าในทวีปใดก็แล้วแต่นะครับเขาก็จะมีหลักการวิธีการทำของเขาเช่นกันนะครับซึ่งสวนป่าต่างกับสวนถาดตรงนี้ครับสวนป่าจะเป็นการที่ใช้ต้นไม้แต่ละต้นมาปลูกนะครับแล้วมีการจัดเรียงโดยที่ไม่มีองค์ประกอบอื่นนะครับแต่ถ้าเป็นสวนถาดจะมีต้นไม้แล้วก็มีองค์ประกอบอื่นอย่างเช่นหินตุ๊กตารูปสัตว์ศาลาเก๋งจีนอะไรพวกนี้นะฮะเป็นองค์ประกอบในการจัดสวนถาดหรือเรียนแบบทิวทัศน์ของธรรมชาติอันนี้ก็เรียนแบบธรรมชาติเหมือนกันนะฮะแต่ว่าเป็นเรียนแบบในลักษณะของป่าโดยที่ไม่มีวัสดุอื่นมาเกี่ยวข้องนะครับการจัดสวนป่านั้นต่างจากป่ารากเดียวก็คือสวนป่าจะเป็นต้นไม้แต่ละต้นนะครับเอาต้นไม้แต่ละต้นมาจัดในถาดบางๆนะครับแต่ถ้าเป็นป่ารากเดียวรากพวกนี้จะเชื่อมติดต่อกันนะครับแล้วก็เป็นต้นที่เกิดจากรากนะฮะแต่อันเนี้ยเป็นต้นที่ต่างคนต่างเกิดนะครับการจัดสวนป่าเนี่ยก็คือเอาต้นไม้แต่ละต้นนะครับที่โดยทั่วไปเนี่ยเราจะใช้ไม้ประเภทเดียวกันนะครับประเภทเดียวกันหมายความว่าถ้าป่านี้ในตัวอย่างเนี่ยเป็นหูกระจงแคะเราก็จะใช้หูกระจงแคะทั้งป่าเลยนะครับทั้งหมดนะฮะเป็นไม้ชนิดเดียวกันเกิดขึ้นในพื้นที่เดียวกันนะครับการจัดสวนป่านั้นก็จะต้องมีต้นเมนหลักเหมือนกันนะครับอย่างเช่นในต้นตัวอย่างก็จะเป็นต้นที่ใหญ่แล้วก็สูงที่สุดนะครับโดยทั่วไปนะฮะเราจะเข้าใจว่าการจัดสวนป่าเนี่ยต้นใหญ่จะต้องอยู่หลังแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับต้นใหญ่จะต้องอยู่หน้านะครับแล้วก็จะต้องมีต้นรองนะฮะต้นใหญ่เป็นต้นประธานแล้วก็มีต้นรองต้นเล็กลงไปนะครับที่จะอยู่ขนาบด้านซ้ายขวาหรือเยื้องกันนะฮะในป่าตัวอย่างนี้จะเป็นป่า2โซน2โซนหมายความว่าชุดนี้จะเป็นป่าโซนหนึ่งนะครับส่วนด้านนี้จะเป็นป่าอีกโซนหนึ่งนะฮะเป็นป่า2โซนนะครับการจัดหลักการง่ายๆก่อนนะครับก็คือจะต้องมีต้นใหญ่ต้นหนึ่งเป็นต้นประธานนะครับการจัดสวนป่าเราจะแบ่งครึ่งกระถางก่อนนะครับแบ่งครึ่งกระถางต้นเมหรือต้นใหญ่เนี่ยที่เป็นต้นสูงสุดนะฮะจะอยู่ทางด้านใดด้านหนึ่งของกระถางก็ได้นะครับแต่จะไม่อยู่ตรงกลางเป๊ะๆนะครับจะอยู่เยื้องนิดๆนะจะเยื้องมากเยื้องน้อยแล้วแต่เราออกแบบนะครับแต่จะไม่อยู่ตรงกลางเป๊ะนะครับต้นนี้จะเยื้องมาทางด้านซ้ายของท่านผู้ชมนะครับแล้วก็จะมีต้นรองลงมานะครับที่มีขนาดต่างกันขนาดสูงต่างกันขนาดลำต้นต่างกันนะครับต้นที่เล็กก็จะต้องเป็นต้นที่เตี้ยที่สุดนะครับอันนี้เป็นหลักของธรรมชาตินะและในแต่ละต้นเนี่ยก็จะมีฟอร์มของต้นไม้นะครับเป็นฟอร์มของต้นไม้อยู่นะซึ่งการจัดสวนป่าเนี่ยจะได้ลักษณะของป่าเนี่ยเร็วนะครับเพราะว่าการนำต้นไม้แต่ละต้นมาปลูกเนี่ยต้นไม้เนี่ยค่อนข้างที่จะมีฟอร์มอยู่แล้วนะฮะอันนี้ผมจะเลือกต้นที่ค่อนข้างตรงนะครับเป็นโครงสร้างที่คล้ายๆกันนะฮะคือลำต้นขึ้นตรงนะครับก็จะตรงหมดแต่ว่าความสูงต่ำอยู่ที่การวางนะครับการวางง่ายๆก่อนนะครับถ้าเรามองมาจากด้านหน้าเราจะต้องมองเห็นต้นไม้ที่เราจัดเนี่ยทุกต้นหรือเกือบทุกต้นเท่าที่เป็นไปได้จำนวนนะครับจำนวนที่เรามาจัดป่าอันนี้อยู่ที่เรากำหนดนะครับโดยทั่วไปเขาก็จะใช้จำนวนเลขคี่นะครับ3ต้น5ต้น7ต้น11ต้นอะไรพวกนี้นะครับแล้วแต่วัตถุดิบต้นเล็กก็จะเป็นต้นที่อยู่ทางด้านหลังหรือด้านข้างแล้วแต่นะครับต้นเล็กส่วนมากเนี่ยเขาจะไว้ด้านหลังนะครับเพราะว่าจะทำให้มองมาเนี่ยมองไปแล้วทะลุเห็นต้นเล็กข้างหลังต้นไม้เนี่ยจะดูลึกนะครับแล้วการจัดนะครับอย่างที่บอกนะครับว่าถ้าเรามองจากด้านหน้านะครับจะต้องมองเห็นต้นไม้แทบทุกต้นหรือถ้าเป็นไปได้ก็ให้เห็นทุกต้นแต่ถ้าเราจัดต้นไม้ในจำนวนมากนะครับ
10 กว่าต้นขึ้นไปและในถาดที่เล็กก็อาจจะเห็นได้เกือบทุกต้นนะครับการวางต้นไม้นะครับเราจะวางในลักษณะที่ถ้ามองจากด้านหน้านะฮะเมื่อเรามองไม่บังกันแล้วนะครับมองด้านข้างก็จะไม่บังกันอีกนะฮะแต่ละต้นเนี่ยจะอยู่ในแนวที่เยื้องกันถ้าเป็นไปได้นะครับผมใช้คำว่าถ้าเป็นไปได้แล้วลักษณะการวางง่ายๆก็คือ3ต้นเนี่ยจะต้องมีระยะที่ไม่เท่ากันนะครับเป็นสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าอันนี้เป็นหลักการง่ายๆก่อนนะครับสมมุติเอา3ต้นนี้นะครับเมื่อเราตีเส้นมามันก็จะเป็นสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าพอมา3ต้นนี้ก็จะเป็นสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าอีกเช่นกันครับพอมาด้านหน้าก็จะเป็นสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าอีกหน้าไม่ตรงกันนะครับอันนี้เป็นหลักการง่ายๆในการจัดแต่พอไปจัดจริงๆแล้วการวางเนี่ยค่อนข้างยากนะครับเพราะฉะนั้นต้องพิถีพิถันพอสมควรในการวางนะครับเพราะฉะนั้นการจัดสวนป่าหรือ Forest Group เนี่ยนะครับสิ่งที่ยากก็คือการจัดเรียงต้นไม้นะฮะไม่ให้บังกันนะครับแล้วการวางตำแหน่งกิ่งของต้นเช่นกันนะครับกิ่งเขาก็จะต้องอยู่กันคนละระดับกันเพราะถ้าอยู่ระดับเดียวกันเนี่ยไม้จะดูไม่ค่อยสวยนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับหรืออยู่ที่การออกแบบของผู้สร้างนะครับว่าเราจะออกแบบอย่างไรสวนป่าที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือกระถางที่เรานำมาจัดสวนป่าเนี่ยจะต้องบางนะครับค่อนข้างบางนะฮะจะไม่จัดในกระถางที่มันหนานะครับเพราะว่าถ้าจัดในกระถางที่มันหนาเนี่ยมันจะดูทึบเข้าไปใหญ่เลยนะครับอันนี้เราต้องการความโปร่งบางเพราะว่าต้นมันเนี่ยหนาแน่นแล้วหน้าดินนะครับพื้นดินนะครับเราก็อาจจะทำสูงต่ำตามที่เราต้องการนะครับเมื่อแต่ละต้นเนี่ยไม่เท่ากันแล้วการสโลปการวางลาดเอียงของหน้าดินอะไรพวกนี้ก็จะต้องสูงต่ำไม่เท่ากันมันจะดูเป็นธรรมชาติมากกว่านะครับอันนี้ก็เป็นสวนป่าที่ผมจัดเอาไว้ได้ประมาณ3 ปีแล้วนะฮะเดิมเนี่ยเขาไม่ค่อยมีกิ่งก้านนะครับค่อยๆมาเติบโตที่นี่กว่าจะได้เป็นทรงแบบนี้ใช้เวลาพอสมควรนะครับกว่าจะได้รูปทรงแบบที่เราต้องการเนี่ยก็3 ปีแต่ช่วงแรกเนี่ยเมื่อจัดไปปุ๊บเนี่ยจะมองเห็นรูปทรงทันทีเลยนะครับถ้าเราจะเสริมต้นเราก็อาจจะเสริมด้านข้างหรือด้านหลังถ้าเสริมด้านหลังให้เสริมเป็นต้นเล็กนะฮะพอเป็นต้นเล็กๆเนี่ยต้นไม้มันจะดูมีความลึกนะครับเมื่อมีโซนนะฮะอันนี้ผมทำเป็น2 โซนอย่างที่แจ้งให้ทราบไปเที่ยวแรกนะครับก็โซนนี้จะเป็นโซน1โซนนี้จะเป็นโซน1การจัดสวนป่านะครับมันก็อยู่ที่ขนาดของกระถางขนาดของลำต้นและอยู่ที่เราจะออกแบบนะครับว่าเราจะออกแบบอย่างไรนะครับอันนี้ก็จะเป็นสวนป่าหูกระจงเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าสวนถาดเป็นอย่างไรครับส่วนนี้เป็นตัวอย่างของสวนถาดม่วงเจริญนะครับสวนถาดหมายถึงต้นไม้ที่มีหินมีตุ๊กตาหรือมีศาลาอะไรเป็นองค์ประกอบในการจัดสวนถาดนะครับซึ่งสวนถาดเนี่ยก็จะนิยมจัดในถาดบางๆเช่นกันเหมือนกับสวนป่านะครับสวนถาดอันนี้นะครับเป็นต้นม่วงเจริญที่มีโครงสร้างเนี่ยคล้ายไม้ในธรรมชาติตัดแต่งเหมือนพุ่มไม้ในธรรมชาตินะฮะโดยไม่จำเป็นต้องมีรูปทรงที่ตายตัวนะครับอันนี้อยู่จินตนาการของผู้จัดนะครับแล้วอาจจะมีไม้อื่นไม้เล็กๆอันอื่นเป็นองค์ประกอบก็ได้อีกนะครับสวนถาดอันนี้นะครับผมจำลองทิวทัศน์ว่าเป็นป่านะครับแล้วก็มีลำธารนะฮะอันนี้เปรียบเสมือนลำธารนะครับซึ่งลำธารเนี่ยบางท่านอาจใช้หินหรือกรวดเม็ดละเอียดที่มีสีอ่อนๆนะครับเป็นตัวแทนลำธารหรือเป็นตัวแทนทางเดินก็ได้นะครับมีหินเป็นองค์ประกอบในการจัดสวนถาดนะครับมีตะแปะนั่งตกปลาเป็นองค์ประกอบเรื่องราวว่าตะแปะนั่งตกปลาอยู่ริมลำธารนะครับอันนี้ก็เป็นสวนถาดซึ่งแตกต่างจากสวนป่าคือมีหินมีเป็นทิวทัศน์มีองค์ประกอบอื่นๆนะครับมีพันไม้หลากหลายได้นะครับแล้วก็ดูมีเรื่องราวนะฮะมีหินเป็นองค์ประกอบมีศาลามีตะแปะอะไรพวกนี้นะฮะข้อแตกต่างของสวนถาดกับสวนป่าก็คือตรงนี้ครับสวนถาดนี้ก็จะมีขนาดที่เล็กลงมานะครับเช่นกันนะครับจะอยู่ในกระถางบางๆอันนี้เป็นจำลองว่าเป็นต้นไม้ที่ขึ้นอยู่ใน
บนภูเขานะครับอันนี้ไม่จำลองเป็นลำธารแล้วเป็นไม้ที่ขึ้นตามภูเขาต้นที่ใช้จะเป็นต้นชาวฮกเกี้ยนนะครับต้นชาวฮกเกี้ยนก็เหมาะที่จะนำมาจัดสวนถาดเช่นกันเพราะว่าเป็นไม้ที่มีใบเล็กนะครับแล้วก็มีรูปทรงเนี่ยออกกึ่งธรรมชาติมากๆนะครับแล้วก็เขาจะมีเสน่ห์ตรงมีดอกมีลูกนะครับเมื่อดอกหมดเขาก็จะติดลูกแดงๆนะครับอันนี้ก็เป็นเสน่ห์ของต้นชาวฮกเกี้ยนนะครับชาวฮกเกี้ยนก็มีอยู่หลายสายพันธุ์นะครับมีใบกลางใบใหญ่ใบเล็กนะครับตัวนี้เป็นตัวใบเล็กนะฮะที่หาได้ตามร้านไม้ประดับทั่วๆไปแล้วเรานำมาจัดเมื่อเราตัดแต่งมันรูปทรงก็จะได้คล้ายๆธรรมชาติอันนี้ก็เป็นสวนถาดอีกชนิดหนึ่งที่จำลองว่าอันนี้คือบริเวณยอดเขาต้นไม้ขึ้นบริเวณยอดเขาแล้วเราก็ตัดมาส่วนหนึ่งนะครับส่วนอันนี้เป็นถาดที่มีขนาดเล็กลงมานะฮะก็จำลองเป็นต้นไม้ที่ขึ้นอยู่ริมเกาะหรืออะไรอย่างนี้นะฮะอันนี้สมมุติเป็นน้ำตรงนี้เป็นบริเวณริมชายหาดริมเกาะอะไรอย่างนี้นะครับต้นนี้ก็เป็นต้นมะสังก็เป็นพันธุ์ไม้ที่เหมาะที่จะนำมาจัดสวนถาดเช่นกันนะครับเนื่องจากมีใบเล็กนะครับแล้วก็มีผิวที่สวยงามนะฮะองค์ประกอบอื่นๆอาจจะมีหินเป็นองค์ประกอบมีต้นไม้เล็กๆที่เราเจตนาปล่อยให้เขาขึ้นนะครับจะได้ดูเป็นธรรมชาติเช่นกันครับก็จะเน้นอยู่ในถาดบางๆนะครับซึ่งสวนถาดเราก็จัดได้หลายขนาดนะครับเล็กกลางใหญ่หรือใหญ่มากๆเลยอะไรอย่างนี้ก็ได้เช่นกันนะครับนี่คือ2ตัวอย่างของรูปแบบบอนไซนะครับว่ามีอะไรบ้างนะฮะเป็นสวนป่าหมายถึงต้นไม้ที่นำมาปลูกกันโดยจัดให้มีความเหมาะสมโดยไม่มีองค์ประกอบอื่นส่วนสวนถาดนะครับก็จะมีต้นไม้ที่รูปทรงอิสระเป็นรูปทรงธรรมชาติแล้วมีองค์ประกอบอื่นเช่นหินเช่นน้ำศาลาตุ๊กตาต่างๆนะครับต้นไม้อื่นๆเป็นองค์ประกอบได้อีกแต่ทั้ง2อย่างนั้นอยู่ในพื้นฐานเดียวกันก็คือดูเป็นธรรมชาติและอยู่ในกระถางบางๆครับอันนี้ก็เป็นข้อแตกต่างระหว่างสวนถาดและสวนป่าครับท้ายคลิปครับไม่ว่าคุณจะอยู่ในช่วงอายุเท่าไหร่นะครับสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับชีวิตของเราได้เสมอนะครับการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเราเนี่ยเริ่มจากมีเป้าหมายแล้วค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับเปลี่ยนแปลงความคิดเป็นคิดบวกนะครับสร้างกำลังใจให้ตัวเองนะครับการเปลี่ยนแปลงนะครับเริ่มจากสิ่งเล็กๆน้อยๆนะฮะทุกวันนี้ผมก็พยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นแม้ว่าอายุผมจะมากขึ้นสิ่งที่ผมเปลี่ยนแปลงก็ต้องดีขึ้นด้วยครับสวัสดีครับ